พุทธวจนะชุดทานการให้ภิกขุทั้งหลายถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ไซร้หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่พึงบริโภคอันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นแม้คำข้าวคือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้นจะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตามถ้าปฏิฆาหกของพวกเขายังมีอยู่หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้นก็จะไม่บริโภคภิกขุทั้งหลายแต่เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภคอันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นความหมายของทานทานการให้เป็นอย่างไรมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโภคทรัพย์มากจาคะการบริจาคเป็นอย่างไรขหบดีก็จาคะสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยการบริจาคเป็นอย่างไรอริยสาวกในธรรมวินัยนี้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปันนี้เรียกว่าจาคะสัมปทาทำไมจึงให้ทานผลแห่งทานในปัจจุบันและสัมปรายะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคทรงสามารถบัญญัติผลแห่งทานที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบันหรือหนอสามารถสีหะทายกผู้เป็นทานบดีย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมากแม้ข้อนี้เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเองอีกประการหนึ่งสัพพบุรุษผู้สงบย่อมคบหาทายกผู้เป็นทานบดีแม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเองอีกประการหนึ่งกิตติศัพท์อันงามของทายกผู้เป็นทานบดีย่อมขจรแม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเองอีกประการหนึ่งทายกผู้เป็นทานบดีจะเข้าไปสู่ที่ประชุมใดๆคือที่ประชุมกษัตริย์พราหมณ์ขหบดีสมณะก็ย่อมเป็นผู้องอาจไม่เก้อเขินเข้าไปแม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเองอีกประการหนึ่งทายกผู้เป็นทานบดีเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงได้ในสัมปรายะอานิสงส์แห่งการให้ทานภิกขุทั้งหลายอานิสงส์แห่งการให้ทาน5ประการนี้มีอยู่5ประการเป็นอย่างไรคือผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมากสัพพบุรุษผู้สงบย่อมคบหาผู้ให้ทานกิตติศัพท์อันงามของผู้ให้ทานย่อมขจรทั่วไปผู้ให้ทานย่อมไม่เหินห่างจากธรรมของคฤหัสถ์ผู้ให้ทานเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ภิกขุทั้งหลายนี้แลอานิสงส์แห่งการให้ทาน5ประการผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักของชนเป็นอันมากชื่อว่าดำเนินตามธรรมของสัพพบุรุษผู้สงบผู้สำรวมอินทรีย์ประกอบพรหมจรรย์ย่อมคบหาผู้ให้ทานทุกเมื่อสัพพบุรุษเหล่านั้นย่อมแสดงธรรมเป็นที่บรรเทาทุกข์ทั้งปวงแก่เขา
เขาได้ทราบชัดแล้วย่อมเป็นผู้หาอาสวะมิได้ปรินิพพานในโลกนี้ผู้ให้โภชนะชื่อว่าให้อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณภิกขุทั้งหลายผู้ให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่อย่างแก่ปฏิฆาหกสี่อย่างเป็นอย่างไรคือให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้สุขแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้พละแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ภิกขุทั้งหลายผู้ให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่อย่างนี้แลแก่ปฏิฆาหกผู้ใดย่อมให้โภชนะโดยความเคารพตามการอันควรแก่ท่านผู้สำรวมบริโภคโภชนะที่ผู้อื่นให้เป็นอยู่ผู้นั้นชื่อว่าให้ฐานะทั้งสี่อย่างคืออายุวรรณะสุขะและพละผู้มีปกติให้อายุวรรณะสุขะพละจะเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆภิกขุทั้งหลายผู้ให้โภชนะชื่อว่าให้ฐานะห้าอย่างแก่ปฏิฆาหกห้าอย่างเป็นอย่างไรคือให้อายุให้วรรณะให้สุขให้กำลังให้ปฏิภาณครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้สุขแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้กำลังแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งกำลังอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้ปฏิภาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งปฏิภาณอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ภิกขุทั้งหลายผู้ให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะห้าอย่างนี้แลแก่ปฏิฆาหกผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุให้กำลังย่อมได้กำลังให้วรรณะย่อมได้วรรณะให้ปฏิภาณย่อมได้ปฏิภาณให้สุขย่อมได้สุขครั้นให้อายุกำลังวรรณะสุขและปฏิภาณแล้วจะเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆผู้ให้ข้าวยาคูก็ชื่อว่าให้อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณพราหมณ์ข้าวยาคูมีคุณ10 อย่าง10 อย่างเป็นอย่างไรคือผู้ให้ข้าวยาคูชื่อว่าให้อายุให้วรรณะให้สุขให้กำลังให้ปฏิภาณข้าวยาคูที่ดื่มแล้วกำจัดความหิวบรรเทาความระหายทำลมให้เดินคล่องล้างลำไส้ย่อยอาหารที่เหลืออยู่พราหมณ์เหล่านี้แลคือคุณของข้าวยาคู10 อย่างทายกใดถวายข้าวยาคูโดยเคารพตามการแก่ปฏิฆาหกผู้สำรวมแล้วผู้บริโภคโภชนะอันผู้อื่นถวายทายกนั้นชื่อว่าตามเพิ่มให้ซึ่งสถานะ10 อย่างแก่ปฏิฆาหกนั้นคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณย่อมเกิดแก่ปฏิฆาหกนั้นแต่นั้นข้าวยาคูย่อมกำจัดความหิวความระหายทำลมให้เดินคล่องล้างลำไส้และย่อยอาหารข้าวยาคูนั้นพระสุคตตรัสสรรเสริญว่าเป็นเภสัชเพราะเหตุนั้นแลมนุษย์ชนที่ต้องการสุขเป็นนิจปรารถนาสุขที่เลิศหรืออยากได้ความงามอันเพลิดพริ้งในมนุษย์จึงควรแท้เพื่อถวายข้าวยาคูผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจผู้ใดย่อมให้เครื่องนุ่งห่มที่นอนข้าวน้ำและปัจจัยมีประการต่างๆด้วยความพอใจ
ในท่านผู้ประพฤติตรง สิ่งของที่ให้ไปแล้วนั้นย่อมเป็นของที่บริจาคแล้วสละแล้วไม่คิดเอาคืนผู้นั้นเป็นสัพพบุรุษทราบชัดว่าพระอรหันต์เปรียบด้วยนาบุญบริจาคสิ่งที่บริจาคได้ยากแล้วชื่อว่าให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจดังนี้ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศผู้ให้ของที่ดีย่อมได้ของที่ดีและผู้ให้ของที่ประเสริฐย่อมเข้าถึงสถานที่ประเสริฐนรชนใดให้ของที่เลิศให้ของที่ดีและให้ของที่ประเสริฐนรชนนั้นจะบังเกิดณที่ใดๆย่อมมีอายุยืนมียศดังนี้การให้ทานเป็นเหตุให้เกิดทรัพย์มัลลิกามาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏและเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์มานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคทรัพย์มากนี้คือการให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ความต่างกันระหว่างผู้ให้และผู้ไม่ให้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสสาวกของพระผู้มีพระภาค2 คนมีศรัทธามีศีลมีปัญญาเท่าๆกันคนหนึ่งเป็นผู้ให้คนหนึ่งเป็นผู้ไม่ให้คนทั้งสองนั้นเมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์แต่คนทั้งสองนั้นทั้งที่เป็นเทวดาเหมือนกันจักมีความพิเศษแตกต่างกันหรือสุมนาคนทั้งสองนั้นจักมีความพิเศษแตกต่างกันคือผู้ให้ที่เป็นเทวดาย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5 ประการคืออายุวรรณะสุขยศและอธิปไตยที่เป็นทิพย์สุมนาผู้ให้ที่เป็นเทวดาย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5 ประการนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ถ้าเทวดาทั้งสองนั้นจุติจากเทวโลกนั้นแล้วมาสู่ความเป็นมนุษย์แต่คนทั้งสองนั้นทั้งที่เป็นมนุษย์เหมือนกันพึงมีความพิเศษแตกต่างกันหรือสุมนาคนทั้งสองนั้นพึงมีความพิเศษแตกต่างกันคือผู้ให้ที่เป็นมนุษย์ย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5 ประการคืออายุวรรณะสุขยศและอธิปไตยที่เป็นของมนุษย์สุมนาผู้ให้ที่เป็นมนุษย์ย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5 ประการนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ถ้าคนทั้งสองนั้นออกบวชแต่คนทั้งสองนั้นทั้งที่เป็นบรรพชิตเหมือนกันพึงมีความพิเศษแตกต่างกันหรือสุมนาคนทั้งสองนั้นพึงมีความพิเศษแตกต่างกันคือผู้ให้ที่เป็นบรรพชิตย่อมข่มบรรพชิตผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5 ประการคือเธอใช้สอยจีวรส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ใช้สอยนั้นเป็นส่วนน้อยเธอฉันบิณฑบาตส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ฉันนั้นเป็นส่วนน้อยเธอใช้สอยเสนาสนะส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ใช้สอยนั้นเป็นส่วนน้อย
ธอบริโภคยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรคส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้บริโภคนั้นเป็นส่วนน้อยเมื่ออยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจรรย์เหล่าใดเพื่อนพรหมจรรย์เหล่านั้นก็ประพฤติต่อเธอด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นที่พอใจเป็นส่วนมากไม่เป็นที่พอใจเป็นส่วนน้อยย่อมนำสิ่งเป็นที่พอใจมาเป็นส่วนมากย่อมนำสิ่งไม่เป็นที่พอใจมาเป็นส่วนน้อยสุมนาผู้ให้ที่เป็นบรรพชิตย่อมข่มบรรพชิตผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ถ้าคนทั้งสองนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์แต่คนทั้งสองนั้นทั้งที่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกันพึงมีความพิเศษแตกต่างกันหรือสุมนาข้อนี้เราไม่กล่าวว่ามีความพิเศษแตกต่างกันใดๆในวิมุตติกับวิมุตติข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่เคยมีข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้กำหนดได้ว่าบุคคลควรให้ทานควรทำบุญเพราะบุญเป็นอุปการะแม้แก่เทวดาแม้แก่มนุษย์แม้แก่บรรพชิตอย่างนั้นสุมนาอย่างนั้นสุมนาบุคคลควรให้ทานควรทำบุญเพราะบุญเป็นอุปการะแม้แก่เทวดาแม้แก่มนุษย์แม้แก่บรรพชิตดวงจันทร์ปราศจากมลทินเดินไปในอากาศย่อมสว่างกว่าหมู่ดาวทั้งปวงในโลกด้วยรัศมีฉันใดบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีลมีศรัทธาก็ฉันนั้นย่อมไพโรจน์กว่าผู้ตรณีทั้งปวงในโลกด้วยจาคะเมฆที่ลอยไปตามอากาศมีสายฟ้าปราบแปลบมีช่อตั้งร้อยตกรถแผ่นดินเต็มที่ดอนและที่ลุ่มฉันใดสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะเป็นบัณฑิตก็ฉันนั้นย่อมข่มผู้ตรณีได้ด้วยฐานะ5ประการคืออายุวรรณะสุขยศและเปี่ยมด้วยโภคะละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงใจในสวรรค์ดังนี้หากสัตว์ทั้งหลายรู้ผลแห่งการจำแนกทานภิกขุทั้งหลายถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ไซร้หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่พึงบริโภคอันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นแม้คำข้าวคือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้นจะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตามถ้าปฏิฆาหกของพวกเขายังมีอยู่หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้นก็จะไม่บริโภคภิกขุทั้งหลายแต่เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภคอันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างที่เรากล่าวไว้แล้วโดยวิธีที่ผลนั้นเป็นผลใหญ่ไซร้สัตว์ทั้งหลายพึงกำจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินเสียแล้วมีจิตผ่องใสพึงให้ทานในเขตที่ให้แล้วมีผลมากคือในพระอริยบุคคลทั้งหลายตามการอันควรอันหนึ่งทายกเป็นอันมากครั้นให้ข้าวเป็นทักขินาในทักขิเนยะบุคคลทั้งหลายแล้วเมื่อจุติจากความเป็นมนุษย์นี้แล้วย่อมไปสู่สวรรค์ทายกเหล่านั้นผู้ใคร่กามไม่มีความตระหนี่ไปสู่สวรรค์แล้วบันเทิงอยู่ในสวรรค์นั้นเสวยอยู่ซึ่งผลแห่งการจำแนกทาน